สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะภูมิอากาศในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนทุกฤดูกาลล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อประชาชนทั้งสิ้นนะคะและในช่วงฤดูแล้งในปีนี้ก็ส่งผลให้หลายๆจังหวัดนั้นขาดน้ำในการทำการเกษตรมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาดังนั้นนะคะจึงได้มีการร่วมมือกันระหว่าง4หน่วยงานนะคะเพื่อป้องกันและบรรเทาความเดือดร้อนในพื้นที่ที่ขาดแคลนค่ะในวันนี้นะคะเราจะไปดูการแถลงข่าวร่วมกันที่จังหวัดเชียงใหม่และชมการสาธิตการดับไฟป่ากันนะคะรวมไปถึงฟังเสียงของผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศและผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ไปชมเลยค่ะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ200 ฟุตครับ200 ฟุตนะครับตามหลักจริงก็จะใช้ความถึงประมาณนี้นะครับแต่ระยะที่หวังผลนะครับก็คือ100 ถึง 150ครับครับผมนะฮะมีด้านล่างนะครับท่านเปียกโชคเพราะกี่ลิตรครับที่ขนขึ้นไปเพราะอันนี้นะครับก็ประมาณ500 ลิตรนะครับ500 ลิตรท่านนึกถึงภาพถังนะครับ500 ลิตรนะครับสำหรับการจัดกิจกรรมแถลงข่าวในวันนี้เป็นความร่วมมือของกองทัพอากาศร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ได้ร่วมกันแสดงออกถึงความพร้อมของหน่วยงานภาครัฐในการดำเนินการช่วยเหลือภัยแล้งแบบบูรณาการร่วมกันและเป็นการเพิ่มศักยภาพในการช่วยเหลือประชาชนให้เกิดความรวดเร็วก็มีประสิทธิภาพและก็ทันต่อเหตุการณ์มากขึ้นกองทัพอากาศเนี่ยเรามีเครื่องบินที่จะสลายหมอกควันนะครับก็ได้เรียนประสานกับทางท่านผู้ว่านี่ก็จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยท่านได้ให้ประชาชนเนี่ยตื่นตัวในเรื่องนี้อยู่แล้วในการระวังในเรื่องของการไฟป่าก็ดีหรือว่าในเรื่องของหมอกควันเพราะนั้นในปีนี้เนี่ยท่านได้แจ้งกระจายข่าวไปยังประชาชนตั้งเป็นหน่วยงานในระดับย่อยๆลงไปเพื่อให้ประชาชนเนี่ยตระหนักรู้ถึงภัยที่เกิดจากหมอกควันเพราะนั้นในการที่จะก่อให้เกิดหมอกควันเนี่ยท่านก็ได้มีหลายวิธีการที่จะทำให้โอกาสที่จะเกิดหมอกควันเนี่ยน้อยลงไปเพราะนั้นก็ในปีนี้เนี่ยภัยของเรื่องทางด้านหมอกควันเนี่ยก็มีค่อนข้างน้อยเนื่องจากว่าหน่วยในพื้นที่เนี่ยได้ตระหนักรู้ในเรื่องนี้แล้วประชาชนก็รับรู้ถึงภัยพิบัติอันนี้ดีเพราะนั้นก็ในเรื่องหมอกควันก็จะไม่ค่อยมีพิษมีพิษภัยเท่าไหร่แต่ในส่วนของกองทัพอากาศแล้วเนี่ยเรามีขีดความสามารถที่จะใช้เครื่องบินโปรยน้ำนะครับโปรยน้ำเป็นละอองมาเพื่อให้ละอองเล็กๆเนี่ยไปเกาะกับอนูของหมอกควันเพื่อแล้วก็จะทำให้วิสัยทัศน์ดีขึ้นครับในส่วนของการควบคุมไฟป่านะตอนนี้ทางทอ.ได้มาสนับสนุนยังไงครับการควบคุมไฟป่านั้นในส่วนหนึ่งเนี่ยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ดำเนินการในเรื่องของการวางแผนการเตรียมการในเรื่องของเสือไฟก็ดีนะครับได้ดำเนินการในส่วนต่างๆเพื่อระวังไม่ให้เกิดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าในกรณีที่เกิดแล้วก็เกินขีดความสามารถของหน่วยภาคพื้นนะครับกองทัพอากาศก็มีเครื่องบินที่สำหรับดับไฟป่าซึ่งวันนี้ก็ในช่วงสัปดาห์นี้มีการฝึกความพร้อมของกองทัพอากาศในการที่จะใช้เครื่องบินขึ้นไปโปรยน้ำผสมกับสารยับยั้งไฟเพื่อจะมาทำเป็นแนวกันไฟนะฮะจะตั้งแนวกันไฟเพื่อไม่ให้ไฟลุกลามต่อไปครับถือว่าจังหวัดเชียงใหม่โชคดีนะครับที่ทางกองทัพอากาศนะครับได้ดูงานนะครับเลือกจังหวัดเชียงใหม่ในการที่จะมาเสริมมาช่วยเหลือในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับจังหวัดเชียงใหม่ผมขออนุญาตกราบเรียนกับทางพี่น้องสื่อมวลชนถึงสถานการณ์ภัยแล้งและปัญหาหมอกควันของจังหวัดเชียงใหม่ให้ทราบพอสังเกตนะครับว่าขณะนี้เรื่องปัญหาหมอกควันนะครับเราได้มีการคิดออฟนะครับในตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนแล้วตอนนี้เรามีการทำงานบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทหารพลเรือนตำรวจนะครับภาคธุรกิจเอกชนประกอบกันในการครับปีนี้นะครับเรื่องการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและก็ปัญหาหมอกควันนี่นะครับของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็ต้องขออนุญาตนะครับเรียนว่า
โดยปกติเนี่ยเรามีการทำงานบูรณาการประสานงานกันทั้งฝ่ายพลเรือนตำรวจทหารแล้วก็องค์กรเอกชนนะครับให้ธุรกิจเอกชนแล้วแต่ว่าปีนี้เนี่ยเราโชคดีที่ว่ามีกองทัพอากาศเนี่ยนะครับได้มาเสริมนะครับนำทั้งวัสดุอุปกรณ์นะครับบุคลากรเนี่ยมาร่วมนะครับโดยใช้ที่ตั้งในภาคเหนือในที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมันจะทำให้การป้องกันเรื่องปัญหาภัยแล้งปัญหาหมอกควันมีประสิทธิภาพขึ้นนะครับเพราะว่าทางกองทัพอากาศมีทั้งรถทั้งเครื่องบินทั้งบุคลากรกำลังพลเนี่ยนะครับฉะนั้นตรงนี้ผมถือว่าเป็นโชคดีของชาวจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็พี่น้องชาวภาคเหนือด้วยเพราะว่าเวลาเราแก้ปัญหาเนี่ยเราคงไม่ได้รับอานิสงส์เฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้จังหวัดข้างเคียงด้วยไม่ว่าจะเป็นเชียงรายลำพูนลำปางอะไรต่างๆหรือพะเยานะครับตรงนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับต้องขอบคุณทางกองทัพอากาศนะครับภัยแล้งปีนี้จะรุนแรงกว่าปีที่แล้วนะครับแต่เห็นได้ว่าขณะนี้นะแม่น้ำหลักๆเนี่ยเริ่มแห้งแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคเราไม่มีปัญหานะครับแล้วก็น้ำเพื่อการเกษตรในเขตชลประทานไม่มีปัญหาแต่ว่านอกเขตชลประทานเนี่ยตรงเนี้ยเราต้องแก้นะครับแล้วก็น้ำอุปโภคบริโภคที่อยู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกลเงี้ยต้องแก้ขณะนี้เราสั่งให้มีการตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาภัยแล้งทั้งระดับจังหวัดอำเภอตำบลนะครับเพื่อที่จะรีเอ็กซเรย์นะครับแล้วก็วางแผนในการที่จะแก้ไขแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตไหนที่น่ากลัวที่สุดอาจจะประกาศเป็นเขตภัยพิบัติหรือไม่ฮะคืออย่างนี้ครับตอนจากข้อมูลเดิมเนี่ยในโซนพื้นที่โซนใต้เนี่ยจะน่ากังวลที่สุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการประกาศพื้นที่ภัยพิบัตินั้นนะครับก็คงจะต้องให้ท่านนายอำเภอเนี่ยสำรวจแล้วก็ฟีดแบ็กมาตั้งแต่ระดับตำบลหมู่บ้านขึ้นมาที่อำเภอรายงานขึ้นมาที่จังหวัดเราก็จะรีบประกาศพื้นที่ภัยพิบัติให้นะครับเพื่อที่จะมีสะดวกในการที่จะได้งบประมาณสนับสนุนในการแก้ไขปัญหาครับภาพแบบจริงก็จะใช้กับประมาณนี้นะครับแต่ระยะที่บางคนนะครับ150ครับนะครับสีแดงๆที่เราเห็นด้านล่างนั้นนะครับจะเป็นไฟสำคัญนะครับผมสำหรับเครื่อง UPV เนี่ยก่อนด้านท้ายด้านเนี่ยเราจะต้องใช้กันนะครับไปนะครับเป็นไงครับโอ้โหแม่นยำเลยฮะนะครับนี่ตรงกับที่เรานะครับวางแผนไปเลยนะครับบริเวณด้านหน้าเรานี่เองนะครับค่ะการช่วยเหลือของ4องค์กรนะคะก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากกับประชาชนนะคะและการสาธิตการดับไฟป่าเป็นการทิ้งน้ำลงจากเครื่องบินไปยังเป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้ก็ถูกต้องและแม่นยำซึ่งถือว่าเป็นการฝึกที่มีประสิทธิภาพมากนะคะในช่วงนี้ค่ะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้านะคะเราจะมาดูข่าวบริการของเราซึ่งประเทศไทยของเรานั้นจะนำผ้าไหมไปสู่สายตาชาวโลกในต่างประเทศและข่าวเชิญไปงานคอมมาร์ท 2014 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พักสักครู่เดียวค่ะเติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือนครบจริงคุ้มจริงการส่ง IPM High Definition 02-245-9999เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่ารุนแรงไปหรือเปล่าฟังความข้างเดียวหรือเปล่าทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่าคิดถึงประชาชนหรือเปล่าโกงหรือเปล่าเอาเปรียบหรือเปล่าให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่าเสื่อมหรือเปล่ารักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่าแล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่าถ้าจะต้องมีคนผิดก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด
ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง การนี้ก็จะมีนะครับเดิมที่เราได้เปลี่ยนว่าเกิดต้องค้นหาก็เป็นห้องเกิดจากการขึ้นมองไปแล้วครับก็พูดถึงโครงการ Modern Thai Silk นะครับเป็นโครงการที่เราพัฒนาผ้าไหมไทยเนี่ยให้มีภาพลักษณ์ที่เป็นสากลมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการพัฒนาตั้งแต่เส้นได้นะครับสีที่ใช้ในการย้อมนะครับเพื่อที่จะให้เข้ากับ Color Trend ของทางต่างชาตินะครับก็งานนี้เนี่ยก็ช่วยทำให้ผ้าไหมของไทยเนี่ยจะนำไปแสดงที่งานพรีเมียร์วิชองที่ปารีสนะครับงานนี้เองก็เป็นโอกาสให้ผ้าไหมไทยเนี่ยสามารถที่จะให้ดีไซเนอร์ในระดับโลกเนี่ยมาชื่นชมนะครับแล้วก็หยิบไปใช้ในคอลเลกชันต่างๆของทางแบรนด์ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสของอุตสาหกรรมไหมไทยที่จะก้าวไปสู่อินเตอร์ครับพูดถึงงานคอมมาร์ทในครั้งนี้นะครับก็ได้มีการจัดเตรียมแล้วก็เตรียมความพร้อมกันมาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับซึ่งเราก็เตรียมตั้งแต่เรื่องของการ PR ผ่านโซเชียลต่างๆซึ่งต้องบอกว่าในงานคอมมาร์ทครั้งนี้เนี่ยมีการเตรียมเรื่องของโปรโมชั่นตอบรับกับกระแสเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตแล้วก็สมาร์ทโฟนเราจะพบกับสินค้าทุกหมวดหมู่ที่พูดถึงนี้ในงานคอมมาร์ทครั้งนี้แน่นอนรวมถึงลักษณะของโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยสำหรับบูธต่างๆที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็เท่าที่ผมทราบข้อมูลมาก็คือจะมีการสร้างหรือว่าทำโปรโมชั่นแคมเปญที่ไม่ต่ำกว่า 20% ก็คือน่าจะมีการลดสูงมากกว่าที่พูดถึงครับผมแล้วก็พอพูดถึงงานคอมมาร์ทครั้งนี้นะครับก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านเนี่ยเข้าร่วมชมแล้วก็ร่วมช้อปปิ้งกันในงานคอมมาร์ทครั้งนี้ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ระหว่างวันที่ 20-23 มีนาคม 2557 นี้ครับ
the backside of line. The affliction of the feeling leaves me wanting more. 'Cause I may be bad, but I'm perfectly good. ในส่วนของเทคโนโลยีในครั้งนี้นะครับถ้าพูดถึงสิ่งที่เอามาโชว์เนี่ยแน่นอนครับก็จะพบกับเรื่องของโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่หลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นของ ASUS เองนะครับที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดของตัว Zen นะครับรวมถึงในส่วนของตัว Surface นะฮะก็มีการเปิดตัวครั้งแรกในงานครั้งนี้แล้วก็มีการขายจริงรวมถึงเท่าที่ทราบก็คือมีการทำโปรโมชั่นครึ่งราคาสำหรับการร่วมลุ้นฮะในรายการที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนนี้จาก IT City ด้วยครับผม Like me. Come on, come on, come on. I like it. Come on, come on, come on. I like it. Come on, come on, come on. I like it. Come on, come on, come on. พูดถึงพื้นที่ในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ขยายขึ้นเพราะว่ามันเป็นการจัดเต็มพื้นที่ของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อยู่แล้วแต่ว่าส่วนหนึ่งที่จะเห็นก็คือรูปแบบของการจัดบูธจะเปลี่ยนไปจากเดิมที่จะเน้นเป็นแบรนด์ใหญ่ๆมาออกเต็มไปหมดเลยตอนนี้แบรนด์เหล่านี้เนี่ยได้เปลี่ยนสภาพในการทำมาร์เก็ตติ้งเนี่ยใส่เข้าไปในส่วนของตัวดิสติบิวเตอร์ต่างๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นพื้นที่ของดิสติบิวเตอร์ที่มีการขยายพื้นที่ที่มากขึ้นกว่าทุกๆงานที่เกิดขึ้นมาครับ Pump it up and back it up like a Tonka truck. If you go hard, you gotta get on the floor. If you're a party freak, then step on the floor. If you're an animal, then tear up the floor. Break the sweat on the floor. Yeah, we work on the floor. Don't stop, keep it moving. Put your drinks up. Pick your body up and drop it on the floor. Let the rhythm change your world on the floor. You know we're running tonight on the floor. ในส่วนของเทคโนโลยีที่นำมาโชว์ตรงนี้เนื่องจากว่าเป็นการเฉลิมฉลองการจัดงานคอมบาทมาถึงปีที่ 14 แล้วเนี่ยนะก็คือเราก็จะมีการจัดธีมในส่วนของเทคโนโลยี 14 เทคโนโลยีดังๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมานำเสนอซึ่งแน่นอนครับหลายๆตัวเราอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วแต่หลายๆตัวเราอาจจะไม่คุ้นเคยอย่างเช่นในส่วนของ Surface 2 ซึ่งเพิ่งเปิดตัวใหม่ๆเลยสดๆร้อนๆก็จะได้เห็นกันในงานครั้งนี้ด้วยส่วนในกิจกรรมอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือจะมีเรื่องของการนำในเรื่องของ Inspiration Brand ต่างๆหรือว่านวัตกรรมต่างๆจาก 14 นักคิดจากทั่วทุกมุมโลกไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์ บิล เกตส์นะฮะหรือจะเป็น LINE หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าเอ๊ะใครเป็นคนคิด Android ใครเป็นคนสร้างระบบตัว iOS ขึ้นมาในงานครั้งนี้คุณจะพบกับคำตอบเหล่านี้ทั้งหมดเลยครับตอนนี้พอพูดถึงโปรโมชั่นเนี่ยเนื่องจากว่าด้วยรูปแบบของโปรโมชั่นที่เกิดขึ้นในงานคอมมาแต่ละครั้งเนี่ยส่วนใหญ่ทางเวนเดอร์เขาจะยังไม่เผยไต่มาช่วงนี้แต่เขาจะมาเปิดตัวในช่วงใกล้ๆของงานเพราะฉะนั้นอาจจะต้องติดตามโปรโมชั่นที่ร้อนแรงตรงนี้เนี่ยผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ facebook.com/commatthailand นะครับหรือจะเข้าไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ commatthailand.com ก็ได้ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลอัปเดตกันเขาเรียกว่านาทีต่อนาทีถ้ามีอะไรใหม่มาปุ๊บเราจะขึ้นเลยงั้นถ้าอยากจะรู้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรที่น่าสนใจลองเข้าไปตามช่องทางเหล่านี้ครับน่าชื่นชมนะคะที่สินค้าของไทยเราจะได้ไปโกอินเตอร์เพื่อให้ชาวต่างชาตินั้นมีความสนใจในผ้าไหมไทยมากขึ้นนะคะและก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยให้ไปเดินเที่ยวชมในงานคอมมาร์ท 2014 ที่จะมีขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ด้วยค่ะช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะเติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือนครบจริงคุ้มจริงการส่ง IPM High Definition 02-245-9999 เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า
รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง ที่สุดทางเลือก End of the Way เราต้องแข่งกับตัวเองแล้วก็แข่งกับความเสื่อมให้ชนะซึ่งจริงแล้วมันก็ไม่ได้ชนะแต่ที่แน่ๆก็คือถ้าเราพยายามความเสื่อมมันจะอยู่ข้างหลังเราแต่ถ้าเราไม่พยายามความเสื่อมมันจะล้ำหน้าเราวันทั้งวันเนี่ยการเวลามันกินสรรพสิ่งแล้วมันก็กัดกินชีวิตสัตว์มันกัดกินเราไปทุกวันทุกเวลาทุกนาทีทุกเดือนทุกปีทุกลมหายใจเข้าออกแล้วไอ้ลมหายใจเข้าออกเวลานาทีเดือนปีที่ผ่านพ้นไปเรามีอะไรที่ได้กลับคืนมาที่เราเรียกวันว่ากำไรเจริญพัฒนาหรือรุ่งเรืองแต่ถ้าไม่มีเลยมันไม่มีสิ่งเหล่านี้มาเลยก็แสดงว่าทั้งปีทั้งชาติทั้งวันทั้งเวลาทั้งนาทีทั้งเดือนทุกลมหายใจเราจมปลักอยู่กับความเสื่อมแล้วปล่อยให้ความเสื่อมมันครอบงำ รูปนี้ก็จะเป็นเหมือนกับกลุ่มของพระอรหันต์ที่มาชุมนุมกันนะครับเพื่อที่จะแบบเข้าเฝ้าองค์พระพุทธเจ้านะครับอันนี้เป็นแผ่นเซรามิกหรือเปล่าฮะ จะเป็นแผ่นทองเหลืองเลยครับอ๋อนี่แผ่นทองเหลืองใช่ครับ อันนี้เรา ก็จะขึ้นด้วยขี้ผึ้งอย่างเงี้ย เราปั้นติดเลยครับผมแต่ทีนี้เดี๋ยวตอนที่หล่อออกมาเนี่ยก็จะถอดออกมาทีละองค์ทีละฟิกเกอร์ทีละตัวนะครับพระพุทธรูปที่ดูเมื่อสักครู่นี้ก็จะติดอยู่ตรงนี้ใช่ครับอยู่ด้านตรงกลางที่เป็นช่องว่างนั้นเป็นช่องว่างทีนี้องค์ของท่านก็จะใหญ่กว่าช่องที่เจาะไว้นะครับที่เราก็จะติดลงไปแต่ว่าพวกเมฆพวกอะไรเราก็เดี๋ยวเราถอดออกรอบๆแล้วก็ใส่แล้วก็แต่งอีกทีหนึ่งอันนี้คงจะเป็นในตอนหน้าใกล้เสร็จแล้วหรือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วทางรายการจำดูอีกอันนี้ดูท่าทางจะสวยมากๆตอนนี้น่าจะเป็นมิติเลยแหละมีช่างปั้นอยู่2 คน2 ถึง 3 คนนะครับปัญหาภัยแล้งนะคะปัจจุบันก็น่ากลัวอยู่แล้วแต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือการลักลอบแผ่วถางป่าเผาป่าซึ่งปัญหานี้นะคะก็ทำให้ชาวบ้านนั้นเดือดร้อนระบบนิเวศเสียหน้าดินก็ขาดความชุ่มชื้นไปปัญหานี้นะคะนับว่าเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศชาติของเราค่ะดังนั้นนะคะทางรายการของเราจึงขอวิงวอน
ให้ผู้ที่กระทำผิดอยู่ในขณะนี้นะคะจงคิดและรู้ถึงความเดือดร้อนของประชาชนด้วยนะคะในวันนี้ค่ะเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างค่ะหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะมีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรือว่ามีเรื่องราวใดๆนะคะที่อยากจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมนะคะก็สามารถส่งเรื่องมาได้ที่อีเมลหรือว่าที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะทางรายการของเรานะคะก็ยินดีที่จะทำตามทุกเรื่องทุกเสียงของประชาชนที่ร้องเรียนเข้ามาค่ะวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ